สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช2564ครับกระผมอดิศรเพียงเกตขอฝากบทกลอนให้ท่านได้คิดในปี2564ดังต่อไปนี้ครับวันเวลาไม่หมุนย้อนคืนอดีตมีแต่ดีดพุ่งทะยานไปข้างหน้าสิ่งใดชำรุดสุดเยียวยาวันเวลาฆ่าตายเพราะสุดโสมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปสัจธรรมมั่นไว้ใครเหนือข่มขาดศรัทธาคารวะจะจุ่มจมปิดฉากทุกระทมใกล้เข้ามาปีใหม่2564ขอเป็นปีที่ทุกคนปรารถนาเสมอภาคพลาดอนทั่วอาณามีเสรีแด่ปวงประชาทั่วไทยเฮยฝากเสียงแคนปรารถนาของทูลทองใจนะครับให้แก่ท่านครับโชคดีตลอดปี2564นะครับจากกระผมอดิศรเพียงเกตครับสวัสดีครับ